ในยามที่ลมหายใจของแผ่นดินสั่นไหวเพราะเสียงปืนไม่มีคำใดสำคัญไปกว่าคำว่าเรายังมีหวังดิฉันขอส่งหัวใจให้กับทหารไทยทุกนายที่ยืนหยัดแนวหน้าด้วยความกล้าหาญที่ปกป้องไม่ใช่แค่พรมแดนแต่คือศักดิ์ศรีของชาติแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือการส่งเสียงของเราทุกคนเพื่อให้สันติภาพไม่ใช่แค่คำพูดในฝันแต่เป็นทางออกที่แท้จริงเราอาจจะพูดต่างภาษาแต่เราฟังกันด้วยหัวใจขอให้วันหนึ่งไม่มีใครที่ต้องตื่นขึ้นมาในสงครามที่ไม่มีใครชนะขอเป็นกำลังใจให้ทุกชีวิตปลอดภัยและขอให้ทุกการตัดสินใจนำพาเราไปสู่คำว่ามนุษยธรรมที่เราทุกคนมีร่วมกัน Empower with a purpose ทุกการซื้อ 10% ของสินค้า MGI ที่ร่วมรายการนำไปมอบให้กับทหารชายแดนไทยกัมพูชา